ชามเรียงเนี่ยนะเราก็ต้องมาดูวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวซึ่งง่ายๆหลากหลายใครก็ทำเป็นแต่ถ้ามาถึงร้านเราต้องดูร้านนี้ด้วยนะครับว่าน้ำซุปต้องหอมแค่ไหนกล้องไม่ได้รับกลิ่นนะฮะแต่ต้นรับกลิ่นแทนนะฮะอันนี้น้องอุ้มใช่ไหมครับนะฮะอันนี้คนลวกนะฮะอันนี้นี่เลยนะน้อยนี่คือคนคุยนะฮะเดี๋ยวดูสองคนนี้เขามาบอกสมานฉันท์กันนะอ้าวลุงครับเริ่มเลยดีกว่าที่ร้านนี่แบ่งเป็นน้ำซุปอะไรใสเหรอ นี่น้ำตกเลยน้ำตกอยู่ใส่เลือดใส่เลือดเลยเหรอในน้ำซุปเนี่ยเรามีเลือดลงไปยังหรือว่าไม่มี ไม่มีค่ะ ไม่มีใช่ไหมครับจะเอาเลือดที่สดๆใส่ในชาม นี่น้ำตก น้ำตกยิ้มอุ้มนี่ก็คือจะเป็นคนลวกเส้นอันนี้ เนี่ย เป็น ใส่ คนปรุงน้ำใสคือไม่ใส่เลือดแต่สีน้ำมันเดียวกันคืออย่างเนี้ยคือเราปรุงไว้แล้วเนาะ ปรุงไว้แล้วมีแต่ใส่ผงใส่พริกโรยหน้าใส่กระเทียม ผมให้ลูกค้าก่อนนิดนึงเป็นแบบต้นตำรับของพวกก๋วยเตี๋ยวเรือจริงๆนะครับเพราะเขาจะมีการปรุงไว้ก่อน แล้วลูกค้าก็ไปแต่งเติมอีกทีตอนทานบนโต๊ะร่วมเมนูส่วนมากลูกค้าสั่งเส้นอะไรเส้นเล็กใช่ไหมลูกค้าคนหนึ่งเนี่ยทานประมาณกี่ชาม4 ชาม4 ชามเหรอประมาณนั้น 5 ชาม ซึ่งเดี๋ยวต้องมาลองขนาดที่ชามสำหรับตัวคุณชาม12 บาทคุณสามารถทำได้กี่ชามที่ร้านมีโปรโมชั่นด้วยแต่อยากรู้ว่ามีโปรโมชั่นอะไรและอาหารอะไรอื่นๆอีกบ้างนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านด้านในครับ